เ
ท่านเจ้าอาวาสก็ท่านยังนั่งอยู่ทีนี้น้องดูความเสียหายของเกาะนางโดยนะน้องมาดูนะว่าไม้ตะเคียนเนี่ยอายุนี่ตั้งแต่แม่เกาะนางโดยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาเที่ยวซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลานี้เป็นศาลาที่สร้างมานะอายุ100 กว่าปีแล้วโดนไม้ตะเคียนเนี่ยต้นหนึ่ง400 กว่าปีคลื่นเนี่ยนะพัดทุกอย่างเนี่ยจากเป็นต้นไม้ที่หักมาและนี่เมื่อวานพี่บ่าวกับทีมงานลงมือให้ตัดเอาทีมงานของป่าไม้ก็มาตัดแล้วเราตัดไม่ได้ยังมีต้นไม้ทับอยู่อีกต้นหนึ่งต้นใหญ่อายุ400 กว่าปีเห็นแล้วครับเป็นไม้ตะเคียนโอเคนั่นแหละอันนี้ก็เรียกว่าจกโดยไม่มองซับเราก็เหมือนกับว่าคนเราไม่ได้แต่ที่เราไม่สามารถเปิดประตูได้ตอนนี้แต่ข้างในมีฟังหมดทุกอย่างเดี๋ยวเราสามารถที่จะดูได้มันเป็นช่องลงมันกล้าหลวมแหละนี่ความเสียหายของโรงเรียนเนี่ยนี่ให้สังเกตจากช่องโรงเรียนข้างบนเนี่ยฮะหลังคาโพงเนี่ยอันนี้นี่ไม่ใช่เป็นลมนะอันนี้น้ำทะเลโยนมาไกลเลย2 กิโลน้ำทะเลเวียงมาเลยเนี่ยแล้วเรามาดูมันโยนต้นจากกันนะโรยมาเป็นมันหมุนมาน่ะบ้านหลังนี้ดูดิฮะนี่บ้านทางหลังเนี่ยแล้วพี่เขาไปอพยพมาอยู่กับเราแล้วก็ไปช่วยเราทุกอย่างช่วยอพยพคนด้วย4 วัน 4 คืนเนี่ยดูดิเอาต้นจากที่นั่นอยู่กองเลยนะนี่ก็บ้านใครที่มาเอาไปเลยครับไม่ต้องรออะไรแล้วได้หยิบกันไปเลยครับโดยใช้เจ้าแม่ก่อนโดยรุ่นแรกของเราไว้ติดตัวกันไว้นะรุ่นสร้างอุโบสถ